รีวิวก็มาอยู่ในเกม Super Sentai Legend War กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดที่ได้จากกิจกรรมอีเวนต์นะครับผมนี่ครับอีเวนต์นี่เลยนะครับผมจะได้ Juo The World นะครับผม Juo The World Group ตัวนี้นะครับผมถ้าให้ผมพูดมันก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าทุกคนมีตัวเลเจนด์ตัวเก่าอยู่แล้วผมว่าตัวเก่าดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันมีสกิลโจมตีหมู่ส่วนที่ได้มาจากกิจกรรมอีเวนต์นี้นะครับผมก็คือตัวนี้เลยสกิลธรรมดาของเขานะผมสกิลแรกเป็นการตีเดี่ยวนะครับผมสกิลธรรมดาสกิลที่2นะครับผมเป็นการตีเดี่ยวและเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับผม